วัดเอ๋ยวัดโบสถ์มีตาลตะโนดอยู่7 ต้นพ่อคุณทองก็ไปปล้นป่านชะนีไม่เห็นมาเมียคดข้าวใส่หอยทอเรือไปตามหาเขาก็เล่าลือมาว่าพ่อคุณทองตายแล้วเอเหลืออยู่แต่กระดูกแก้วเมียรักจะไปปลงเจ้าคุณสีจะถือฉัดยกกระบาด